พระคัมภีร์อนาคตวงศ์อุเทศที่หนึ่งเรื่องพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เองพระศาสดาทรงอาศัยกรุงสาวัตถีประทับอยู่ในบุพารามที่นางวิสาขามหาอุบาสิกาสร้างถวายทรงปราลภพระอชิตาเถระทรงแสดงพระโพธิสัตว์ที่จะเสด็จอุบัติในอนาคต10 พระองค์อุเทศที่หนึ่งเรื่องพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าวันหนึ่งพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรทูลถามพระบรมศาสดาว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญในภัตตลกัปพระอชิตาเถระจะได้เป็นพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าองค์ประเสริฐหรือในกัปอื่นจะมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นจำนวนมากหรือพระเจ้าข้าพระบรมศาสดาตรัสว่าดูก่อนธรรมเสนาบดีสารีบุตรจะมีสรรพสัตว์ที่บังเกิดในโลกได้เป็นพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อสิ้นอายุเป็นแน่สัตว์เหล่าอื่นทำบาปแล้วจุติจากอัตภาพเป็นมนุษย์นี้แล้วบังเกิดในอบายภูมิทั้งสี่จุติจากอัตภาพนั้นท่องเที่ยวไปมาบำเพ็ญบารมีถึงความเป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันต์ย่อมได้นิพพานส่วนสัตว์เหล่าอื่นทำบุญแล้วบังเกิดในกามภพ6และในพรหมโลกจุติจากอัตภาพนั้นแล้วท่องเที่ยวไปมาบำเพ็ญบารมีเป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและเป็นพระอรหันต์จักถึงพระนิพพานดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญพระพุทธเจ้าในอดีตมีมาแล้วหาที่สุดมิได้เราไม่อาจกำหนดคำนวณพระพุทธเจ้าได้ดูก่อนธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญในอนาคตพระพุทธเจ้า10 พระองค์จากเสด็จอุบัติดังนี้แล้วได้ทรงดุษณียภาพแล้วพระสารีบุตรทูลอาราธนาพระบรมศาสดาว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญขอพระองค์จงทรงแสดงพระพุทธเจ้า10 พระองค์ท่ามกลางบริษัท4เถิดครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับคำพระสารีบุตรทรงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นทรงกันพระสารีบุตรไว้เป็นพยานทรงแสดงพระพุทธเจ้า10 พระองค์ที่เสด็จอุบัติในอนาคตแล้วว่าดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญเธอจงสดับเถิดเมื่อเราตถาคตปรินิพพานแล้วศาสนาของเรายังคงอยู่5 อธิคมยังมีอยู่เมื่อ5 อธิคมล่วงไปแล้วคนทั้งหลายมีอายุเสื่อมถอยลงจนถึงมีอายุ10 ปีเมื่อใดเด็กชายอายุ5 ขวบกับเด็กหญิงอายุ5 ขวบจักแต่งงานกันเมื่อนั้นสัตถันตรกัปจะเกิดมีคนทั้งหลายฆ่าฟันกันและกันถึงแก่ความตายต่อมาบรรดาคนเหล่านั้นพวกที่เป็นบัณฑิตได้ทีเดียวได้ฟังข่าวความพินาศนั้นจึงพากันเข้าไปหลบซ่อนอยู่ที่ซอกเขาเป็นต้นนอกจากบัณฑิตเหล่านั้นคนที่เหลือจะฆ่ากันและกันพินาศไปครั้นล่วง7 วันไปแล้วคนที่เป็นบัณฑิตก็พากันออกจากที่หลบซ่อนของตนในวันที่8สวมกอดกันและกันแล้วได้พร้อมเพรียงกันรักษาศีลเจริญกรรมฐานถามว่า
เจริญกรรมฐานคืออะไรบ้างตอบว่าเจริญกรรมฐานคือข้อนี้ว่าอัตภาพนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่งามไม่สะอาดครั้งนั้นคนทั้งหลายพากันรักษาศีลเป็นนิจย่อมเจริญอายุจักพากันมีอายุ10 ขวบบุตรของคนมีอายุ10 ขวบจักมีอายุ20 ปีบุตรของคนมีอายุ20 ปีจักมีอายุ30 ปีบุตรของคนมีอายุ30 ปีจักมีอายุ40 ปีบุตรของคนมีอายุ40 ปีจักมีอายุ50 ปีบุตรของคนมีอายุ50 ปีจักมีอายุ100 ปีบุตรของคนมีอายุ100 ปีจักมีอายุ1,000 ปีบุตรของคนมีอายุ1,000 ปีจักมีอายุ10,000 ปีบุตรของคนมีอายุ10,000 ปีจักมีอายุเพิ่มขึ้น100,000 ปีจนถึงคนเจริญอายุเป็น1 อสงไขยในการนั้นสัตว์ทั้งหลายย่อมไม่แก่ไม่ตายเลยคนทั้งหลายประมาทแล้วย่อมมีอายุเสื่อมถอยลงคนทั้งหลายมีอายุเสื่อมถอยจาก1 อสงไขยลงมาจนถึงอายุ80,000 ปีเด็กชายมีอายุ500 ปีกับเด็กหญิงมีอายุ500 ปีจักแต่งงานกันในการนั้นฝนจะตกทุก10 วัน15 วันแผ่นดินเจริญแผ่นดินในสกลชมพูทวีปได้ราบเรียบเสมอดังหน้ากลองในการนั้นพวกผู้ชายในสกลชมพูทวีปมีรูปสวยงามทรงอาภรณ์ละหนึ่งเทวบุตรพวกผู้หญิงมีรูปร่างสวยงามละหนึ่งนางเทพอัปสรชมพูทวีปมั่งคั่งสมบูรณ์ในการนั้นเมืองพาราณสีเป็นนครชื่อว่าเกตุมดียาว16 โยชน์กว้าง1 โยชน์ที่ประตูเมือง4 แห่งมีต้นกลปพฤกษ์เกิด4 ต้นและนครนั้นมีกำแพง7 ชั้นแล้วด้วยแก้ว7 ประการครั้งนั้นนัลการเทพบุตรเสวยสิริสมบัติในเทวดาไปมาในสวรรค์ชั้นกามาพจรทั้ง6 ชั้นจุติจากสวรรค์นั้นแล้วทรงอุบัติเป็นพระเจ้าสังขารจักรพรรดิราชทรงครองราชสมบัติในเกตุมดีนครนั้นครั้งนั้นด้วยราชานุภาพปราสาททองแล้วด้วยแก้ว7 ประการที่พระเจ้ามหาปนาถประทับผุดขึ้นจากแม่น้ำคงคาลอยมาทางอากาศจากประดิษฐานณท่ามกลางเกตุมดีนครจะมีหมู่นางสนมเกิดณปราสาท84,000 นางพระราชาทรงมีพระโอรส1,000 พระองค์พระโอรสพระองค์ใหญ่ทรงพระนามว่าอาชิตากุมารทรงได้เป็นขุนพลแก้วพระราชาทรงได้แก้ว7 ประการคือจักรแก้วนางแก้วช้างแก้วม้าแก้วขุนคลังแก้วและขุนพลแก้วสระแก้วได้เกิดขึ้นที่ใกล้ปราสาทกำแพงสาแล้วด้วยทองแล้วด้วยแก้วไพฑูรย์แล้วด้วยเงินน้ำมีกลิ่นหอมเป็นที่น่าลื่นลมใจดาดไปด้วยดอกปทุม5 ชนิดและถึงพร้อมด้วยดอกโกกมุต2 ชนิดณที่ใกล้ได้มีธงชัยและเสวตฉัตรแล้วด้วยแก้วในสกลชมพูทวีปจะมีมหานครเกิดขึ้น84,000 เมืองในมหานครเหล่านั้นจะมีกษัตริย์84,000 พระองค์พระราชาอันพระราชาทั้งปวงแวดล้อมแล้วเสวยจักรพรรดิสมบัติในสกลชมพูทวีปประหนึ่งว่าเสวยทิพยสมบัติ
ในการนั้นปุโรหิตของพระเจ้าจักรพรรดิมีนามปรากฏว่าสุพรหมพราหมณ์เป็นผู้มียศใหญ่ไม่มีผู้เสมอเหมือนภรรยาของปุโรหิตนั้นมีนามปรากฏว่าลมวดีครั้งนั้นพระเมตไตรโพธิสัตว์อันเหล่าเทวดาอาราธนาแล้วยุติจากดุสิตบุรีถือปฏิสนธิในครรภ์ของนางพรหมวดีนั้นในเวลาโจรรุ่งสางในวันอุโบสถเป็นเดือนอาสาฬหะในเวลานั้นท้าวจาตุมหาราชคอยรักษาครรภ์พอครบถ้วนทศมาศพระโพธิสัตว์ก็ประสูติจากพระครรภ์มารดาในครั้งนั้นในสกลชมพูทวีปจะปรากฏนิมิตใหญ่น้อย32ประการในจักรวาลทั้งสิ้นได้มีกลิ่นหอมฟุ้งกระจรไปเพื่อให้พระโพธิสัตว์ประทับอยู่มีปราสาทอุบัติ3หลังคือปราสาทหลังหนึ่งชื่อสิริวัฒน์หลังหนึ่งชื่อสิทธัตถะและอีกหลังหนึ่งชื่อจันทกะพระโพธิสัตว์นั้นจะมีนางสนม100,000 นางคอยบำเรอพระอัครมเหสีประมุขของนางสนมเหล่านั้นจะทรงพระนามว่าจันทมุขีบุตรของพระโพธิสัตว์จะมีพระนามว่าพรหมวัฒนกุมารพระโพธิสัตว์ทรงมีพระชนมายุ 8,000 ปีเสด็จขึ้นรถประหนึ่งวิมานไปสู่อุทยานทอดพระเนตรเห็นนิมิตทั้ง4ประการทรงบังเกิดพระญาณอันมีความสังเวชเป็นอารมณ์ทรงพอพระทัยในความเป็นบรรพชิตเสด็จกลับมาเสด็จขึ้นสู่ปราสาททรงน้อมพระทัยในความเป็นบรรพชิตแล้วขณะนั้นปราสาทของพระโพธิสัตว์นั้นแล้วด้วยแก้วก็ลอยจากปฐพีขึ้นสู่อากาศคุลุวนาดังพญาหงส์ทองได้พาพระโพธิสัตว์ล้อมบริวารลอยขึ้นสู่อากาศแล้วในการนั้นเหล่าเทวดาในหมื่นจักรวาลต่างก็ถือเอาดอกไม้พากันมาบูชาพระราชา 84,000 พระองค์ชาวนิคมและชาวชนบทต่างก็พากันถือเอาของหอมหรือดอกไม้มาบูชาพระยาอสุรราชาคอยรักษาปราสาทพระยานาคราชก็ถือเอาแก้วมณีพระยาครุฑก็ถือเอาแก้วประดับคอพระยาคนทันก็เล่นดนตรีและฟ้อนรำบูชาพระโพธิสัตว์พระเจ้าสังขารจักรพรรดิพร้อมพระสนมและบริวารได้ประทับยืนในสำนักพระโพธิสัตว์ด้วยพระบรมราชานุภาพและด้วยอานุภาพพระมหาสัตว์มหาชนทุกหมู่เหล่าปรารถนาความเป็นบรรพชิตเหาะขึ้นไปในอากาศพร้อมกับพระโพธิสัตว์ในการนั้นท้าวมหาพรหมก็ถือฉัตร60 โยชน์มากางกั้นพระโพธิสัตว์นั้นท้าวสกาเทวราชก็ทรงเป่าวิชัยยุตรสังท้าวสุยามก็ทรงถือพัดวาลวีชนีบูชาท้าวสันดุสิตก็ทรงถือตาลปัตรแก้วมณีถวายปัญจสิกาเทพคนทันยืนดีพินสีเหลืองแก้วไพฑูรย์ท้าวมหาพรหมทั้ง4มีมือถือพระขันธ์ประทับยืนห้อมล้อมในทิศทั้ง4เหล่าเทวดามนุษย์คนทันยักษ์นาคและครุฑทั้งมวลล้วนห้อมล้อมทั้ง2ข้างคือข้างหน้าและข้างหลังไปกับพระโพธิสัตว์นั้นพระโพธิสัตว์นั้นอันบริษัททั้งเทวดาและมนุษย์เป็นต้นที่สมบูรณ์ด้วยสิริโสภาสเห็นปานนั้นแวดล้อมออกไปทางอากาศก้าวลงสู่ที่ใกล้โพธิมณฑลขณะนั้น
ท้าวมหาพรหมได้อัญเชิญบริขาร8ที่สำเร็จด้วยฤทธิ์น้อมเข้าถวายพระโพธิสัตว์นั้นแล้วลำดับนั้นพระมหาสัตว์ใช้พระขันแก้วตัดพระเมาลีซัดทิ้งไปในอากาศทรงรับบริขาร8จากหัตถ์ของพรหมผนวดทรงบำเพ็ญเพียรยิ่งใหญ่ตลอด7 วันบุรุษทั้งมวลล้วนบวชตามพระมหาสัตว์เป็นอันมากมีต้นกากระทิงเป็นไม้ตรัสรู้ส่วนสูง120 ศอกมี4 กิ่งแต่ละกิ่งยาว120 ศอกจากโคนถึงปลายกิ่ง240 ศอกอันหนึ่งทางด้านขวางและรอบๆมีใบเขียวชอุ่มตลอดกาลเป็นนิจในเวลาเย็นพระโพธิสัตว์เสด็จไปสู่โพธิมณฑลประทับนั่งเนื้อพระราชิตบัลลังก์ในปฐมยามทรงระลึกบุพเพนิวาสญาณในมัชฌิมยามทรงชำระทิพยจักษุญาณในปัจฉิมยามทรงพิจารณาปัจจัยาการ12 ประการกลับไปกลับมาทรงบรรลุพระสัพพัญญุตญาณในเวลาอรุณรุ่งนั่นเองทรงเป็นพระพุทธเจ้าทรงยังมนุษย์แสนโกรธให้ดื่มน้ำอมฤตเทวดานับจำนวนไม่ได้จากตรัสรู้ธรรมก็พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงมีพระวรกายสูง88 ศอกกว้าง25 ศอกอันหนึ่งทางขวางและตั้งแต่ฝ่าพระบาทที่ประดิษฐานจนถึงพระชานุ22 ศอกตั้งแต่พระชานุมณฑลจนถึงพระนาภี22 ศอกตั้งแต่พระนาภีจนถึงพระนาคขวัญ22 ศอกตั้งแต่พระนาคขวัญจนถึงพระอุณหิสะ22 ศอกพระหัตถ์ทั้งสองข้างละ40 ศอกส่วนพระพาหาทั้งสองข้างละ25 ศอกพระนาคขวัญข้างหนึ่งข้างละ5 ศอกพระองคุลีหนึ่งองค์ละ4 ศอกฝ่าพระหัตถ์5 ศอกลำพระศอก5 ศอกพระโอษฐ์ด้านบน15 ศอกพระโอษฐ์ด้านล่าง15 ศอกพระชิวหายาว10 ศอกพระนาสิกโด่ง7 ศอกพระเนตรทั้งสองข้างกว้างข้างละ7 ศอกวงพระเนตรทั้งสองข้างข้างละ5 ศอกพระขนงทั้งสองข้างข้างละ5 ศอกระหว่างพระขนงทั้งสอง4 ศอกพระกันทั้งสองข้างข้างละ7 ศอกส่วนยาว5 ศอกดวงพระพักตร์25 ศอกเวียนรอบพระอุณหิสะ25 ศอกพระพุทธองค์ทรงมหาปุริสลักษณะ32 ประการประกอบด้วยอนุพยัญชนะ80 ประการก็ฉัพพลันทรังสีได้พวยพุ่งออกจากพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นประหนึ่งว่าสายน้ำไหลออกจากหม้อทองคำคุมแสงสว่างของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์แผ่ไปในหมื่นจักรวาลส่องแสงสว่างไสวตลอดเป็นนิจคนทั้งหลายจักไม่อาจกำหนดกลางวันและกลางคืนได้พระพุทธรัศมีจักดำรงในโลกชั่วนิรันดร์คนทั้งปวงรู้ว่านี่เป็นยามเย็นเป็นเวลาที่ดวงอาทิตย์อัสดงด้วยเสียงนกร้องในเวลามาสู่ลังนอนและด้วยปลายกีบดอกปทุมและปลายกีบดอกไม้หุบคนทั้งหลายรู้ว่านี้เป็นเวลาเช้าเป็นเวลาที่พระอาทิตย์ทอแสงด้วยเสียงนกร้องบินไปหากินและด้วยปลายกีบดอกปทุมและปลายดอกไม้แย้มบานลำดับนั้นดอกปทุมใหญ่ๆมีกลีบนอก30 ศอกกลีบใน25 ศอกชำแหละปฐพีผุดขึ้น
ลงรับฝ่าพระบาทที่ทรงก้าวย่างไปแล้วทุกๆก้าวแห่งพระบาทของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นคนทั้งปวงไม่ต้องทำไร่ไถนาไม่ต้องทำมาค้าขายไม่มีโรคภัยเบียดเบียนสมบูรณ์พูนสุขด้วยพุทธานุสติบริโภคข้าวสาลีที่เป็นโภชนาหารเกิดด้วยพุทธานุภาพนุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์ดำรงชีพอยู่ก็เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงแสดงธรรมจักรอยู่เทวดาและมนุษย์ประมาณ30 โกฏได้ตรัสรู้ธรรมแล้วก็อนาคตวงนี้บัณฑิตพึงให้พิสดารดังต่อไปนี้ดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงบำเพ็ญบารมี10 ประการทรงมีพระบารมีข้อหนึ่งปรากฏแล้วทรงได้รับพุทธสมบัติในสกลโลกด้วยพุทธสิริอันไม่มีที่เปรียบด้วยพุทธลีลาหาที่สุดมิได้ด้วยประการฉะนี้ลำดับนั้นพระสารีบุตรกราบทูลอ้อนวอนพระศาสดาว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญบารมีข้อหนึ่งปรากฏแล้วแก่พระอริยเมตไตรจักเป็นเช่นไรพระบรมศาสดาอันพระสารีบุตรทูลวิงวอนแล้วจึงทรงนำเอาอดีตนิทานมาเล่าว่าดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญในอดีตการสมัยสิริมาตาพุทธเจ้าพระอริยเมตไตรโพธิสัตว์เสด็จอุบัติเป็นพระเจ้าสังฆจักรพรรดิราชในอินทปัฏฐานครพระองค์ทรงถึงพร้อมด้วยแก้ว7 ประการคือจักรแก้วแก้วมณีช้างแก้วม้าแก้วขุนพลแก้วขุนนางแก้วและนางแก้วอินทปัฏฐานครยาว7 โยชน์กว้าง3 โยชน์มีประตู4 ประตูและต้นกลปพฤกษ์เกิดขึ้น4 ต้นตรงกลางเมืองมีปราสาทหลังหนึ่งสูง7 ชั้นยาว2 โยชน์ณปราสาทหลังนั้นพระเจ้าสังฆจักรพรรดิเสวยมหาสมบัติอยู่พระสิริมันตาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกที่ประทับของพระพุทธเจ้าจากอินทรปัฏฐานครมีประมาณ16 โยชน์พระราชาไม่ทรงรู้จักพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นในการนั้นวันหนึ่งพระเจ้าสังฆจักรพรรดิประทับนั่งบนบัลลังก์ทองภายในเสวตฉัตรทรงตั้งความปรารถนาไว้อย่างนี้ว่าเราจักมอบราชสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิแก่ผู้ที่แจ้งข่าวพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะแก่เราแล้วจักไปสู่สำนักพระพุทธเจ้าในการนั้นกุลบุตรเข็นใจคนหนึ่งบวชเป็นสามเณรในศาสนาพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นมารดาของสามเณรนั้นได้เป็นนางทาสีของคนอื่นสามเณรนั้นคิดว่าโยมแม่ของเราจงเป็นไทยเถิดก็เมื่อแสวงหาทรัพย์เข้าไปสู่พระนครนั้นแล้วมหาชนพบรูปสามเณรแล้วไม่รู้จักจึงเอาท่อนไม้ตีสามเณรนั้นด้วยเข้าใจว่าผู้นี้คงเป็นยักษ์สามเณรนั้นสะดุ้งกลัวแต่ภัยจึงเข้าไปสู่พระราชวังได้ยืนอยู่ข้างพระพักตร์พระราชาพระราชาทอดพระเนตรเห็นสามเณรจึงตรัสถามว่าดูก่อนมานพผู้เจริญท่านมามีนามว่ากะไลสามเณรถวายพระพรว่าข้าแต่มหาราชอาตมาภาพมีนามว่าสามเณรพระราชาถามว่าดูก่อนมานพ
ท่านมีนามว่าสามเณรเพราะอะไรสามเณรตอบว่าข้าแต่มหาราชเพราะอาตมาภาพไม่ได้ทำบาปในภายนอกยังกุศลให้ตั้งมั่นในภายในฉะนั้นจึงมีนามว่าสามเณรพระราชาถามว่าใครขนานนามให้แก่ท่านสามเณรตอบว่าข้าแต่มหาราชอาจารย์ของอาตมาภาพได้ให้นามแก่อาตมาภาพพระราชาถามว่าดูก่อนมานพอาจารย์ของท่านมีนามว่ากะไลสามเณรตอบว่าข้าแต่มหาราชอาจารย์ของอาตมาภาพมีนามว่าภิกษุพระราชาจึงถามว่าอาจารย์ของท่านมีนามว่าภิกษุเพราะเหตุไรสามเณรตอบว่ามหาบพิตรนามอาจารย์ของอาตมาภาพเรียกว่าพระสงฆ์เป็นรัตนะหาค่ามิได้พระราชาทรงสดับข่าวที่หาได้ยากทรงเหาะขึ้นจากบัลลังก์ไปตกลงในสำนักสามเณรแล้วในเวลาที่พระราชาประทับยืนแทบเท้าสามเณรดอกปทุมเท่ากับล้อรถลอยขาดจากพื้นปฐพีไปรองรับพระราชานั้นด้วยอานุภาพปิติของพระองค์พระราชาประทับนั่งบนใบปทุมประคองอัญชลีไหว้สามเณรตรัสถามว่าข้าแต่สามเณรผู้เจริญใครได้ให้นามพระสงฆ์อันเป็นรัตนะหาค่ามิได้แก่อาจารย์ของท่านสามเณรตอบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสิริมันตะได้ประทานให้พระราชาทรงสดับเสียงว่าพุทธะแล้วได้ทรงวิสัญญีภาพแล้วภายหลังเท้าเธอทรงได้เฉพาะลมอาสาสะและปัสสาสะจึงตรัสถามสามเณรอีกว่าข้าแต่สามเณรผู้เจริญพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณที่ไหนสามเณรตอบว่าดูก่อนมหาบพิตรพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในบุพารามไกลประมาณ16 โยชน์ทางทิศอุดรแต่พระนครนี้พระราชาตรัสว่าข้าแต่สามเณรโยมจักไปในทิศที่มีพระพุทธเจ้าประทับอยู่ดังนี้แล้วไม่เอื้อเฟื้อไม่อาลัยสมบัติพระเจ้าจักรพรรดินี้ทรงอภิเษกสามเณรนั้นให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระบรมศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสว่าเมื่อสัตบุรุษให้ทานที่บุคคลพึงให้ได้โดยยากกระทำกรรมที่บุคคลพึงกระทำได้โดยยากอาสัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่ทำตามที่สัตบุรุษดำเนินนั้นๆธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายอันอาสัตบุรุษดำเนินตามได้ยากดังนี้ดูก่อนธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญสัตบุรุษทั้งหลายย่อมให้ทานที่บุคคลอื่นให้ได้ยากย่อมกระทำกรรมที่บุคคลอื่นทำได้ยากอาสัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่กระทำตามซึ่งกรรมที่สัตบุรุษปฏิบัตินั้นๆธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายอันธพาลดำเนินตามไม่ได้คืออันธพาลปฏิบัติได้ยากเพราะฉะนั้นสัตบุรุษและอสัตบุรุษจึงมีทางจากไปโลกนี้ต่างกันอสัตบุรุษไปนรกส่วนสัตบุรุษมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญเพราะฉะนั้นสัตบุรุษและอสัตบุรุษจึงมีทางไปจากโลกนี้คือจากโลกมนุษย์แตกต่างกันอาสัตบุรุษไปนรกส่วนสัตบุรุษไปสวรรค์การเฝ้าพระพุทธเจ้าการฟังธรรมและการได้เห็นพระสงฆ์
อันสัตบุรุษพึงได้โดยยากกรรมที่พระราชากระทำแล้วอันผู้อื่นพึงทำได้โดยยากในการนั้นพระราชาครั้นทรงอภิเษกสามเณรในราชสมบัติแล้วพระองค์เดียวเท่านั้นทรงผินพระพักตร์ไปทางทิศอุดรเสด็จไปสู่ที่ประทับของพระพุทธเจ้าเมื่อพระราชาพระองค์นั้นทรงเป็นกษัตริย์สุขุมบรชาติเสด็จพระราชดำเนินด้วยทรงก้าวย่างพระบาทในวันเดียวพระบาททั้งสองก็แตกพระโลหิตไหลออกจากพระบาททั้งสองข้างเมื่อพระบาททั้งสองข้างแตกแล้วพระราชาจึงเสด็จคานด้วยพระชงทั้งสองพระหัตถ์ทั้งสองเป็นเวลา3 วันในวันที่4พระโลหิตจึงไหลออกจากพระหัตถ์และพระชนทั้งสองข้างในการนั้นพระราชาทรงดำริว่าเราจะไปด้วยอกแน่แท้ครั้นแล้วจึงทรงกระเถิบไปด้วยพระอุระในภายหลังพระราชาเมื่อทรงกระเถิบไปด้วยพระอุระแม้ทรงลำบากทรงมุ่งการได้เฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญทรงอดกั้นความลำบากได้ในการนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าทิลีมัฏฐะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณใช้พระสัมพันยุตญาณตรวจดูสัตว์โลกทรงเห็นกำลังพระวิริยะของเท้าเธอจึงทรงพระดำริว่าพระราชาพระองค์เป็นพุทธางกูลพุทธพืชและพุทธวงศ์เพราะอาศัยเราจึงเสวยทุกข์หนักฝ่ายเราจะไปสู่สำนักของพระองค์ดังนี้แล้วจึงเสด็จไปด้วยพุทธสิริสลัดอัตภาพพระพุทธเจ้าให้หายไปทรงแปลงเพศเป็นคนเนรมิตรถเสด็จขึ้นสู่รถเสด็จไปก็แลพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อเสด็จไปประทับอยู่ตรงพระพักตร์พระเจ้าจักรพรรดิพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนท่านผู้เจริญท่านเดินทางด้วยอกจงหลีกไปเราจะขับรถไปพระราชาทรงสดับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนนายสารถีผู้เจริญเมื่อเราเดินทางไปด้วยหน้าที่ที่ต้องทำไมจึงจักถอยหลีกเรายึดถือพระพุทธเจ้าเป็นประมุขยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ขอท่านจงบังคับรถของท่านให้วิ่งทับร่างของเราไปได้เราจะไม่ยอมหลีกทางให้ท่านพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนมานพผู้เจริญถ้าท่านจักไปสู่สำนักพระพุทธเจ้าไซขอท่านจงขึ้นรถเราจักไปสำนักพระพุทธเจ้าพระราชาทรงสดับคำของนายสารถีทรงรับคำว่าดีละเสด็จขึ้นรถแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จบ่ายพระพักตร์เฉพาะบุพารามพร้อมด้วยพระราชาเมื่อพระสัสดาเสด็จถึงกลางทางในการนั้นนางสุชาดาลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนรมิตเพศเป็นชายถือเอาห่อข้าวทิพย์ห่อหนึ่งมายืนตรงหน้ารถกล่าวว่าดูก่อนนายสารถีผู้เจริญหากท่านต้องการห่อข้าวทิพย์ห่อหนึ่งไซเราจะให้แก่ท่านถ้าท่านไม่อยากได้เราจะทิ้งมันเสียนายสารถีกล่าวว่าดูก่อนมานพผู้เจริญก็ข้าพเจ้ามีชายคนหนึ่งทั้งเล็กทั้งทุรพลเพื่อผู้ชายดังกล่าวขอท่านจงให้ข้าวแก่เราเถิดนางสุชาดาได้ให้พัดแก่นายสารถีแล้วลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า
ได้พัดแล้วได้ประทานแก่พระราชาแล้วในการนั้นท้าวสกาเทวราชทรงถือเอาน้ำทิพย์ทรงข้ามลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทรงแปลงเพศเป็นชายเอาพระอังสะห้อยสะพายน้ำหนึ่งกระบอกเสด็จมาตัดอย่างนั้นเหมือนกันประทานกระบอกน้ำแก่นายสารถีแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทานน้ำแก่พระราชาแล้วก็พระเจ้าสังขารจักรพรรดิทรงเสวยพระกยาหารทิพย์น้ำทิพย์ในเวลาเสวยเสร็จด้วยอานุภาพพระกยาหารทิพย์น้ำทิพย์อุปัฏฐวะทั้งปวงก็พินาศไปพระราชาย่อมประสบสุขก็ในการนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปได้เสด็จถึงสำนักวัดปุภารามแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงคายพระวรกายจากเพศนายสารถีประทับนั่งบนพุทธาฏที่ปูลาดไว้แล้วในเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งในปุภารามพระราชาเสด็จลงจากรถเสด็จเข้าไปในปุภารามพอทอดพระเนตรเห็นแสงพุทธรัศมีเท่านั้นได้ทรงวิสัญญีภาพแล้วพระบรมศาสดาตรัสว่าดูโกรมหาบุรุษพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณที่นี้ในการนั้นพระราชาทรงฟื้นแล้วเสด็จเข้าไปใกล้พระบรมศาสดาประทับนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งละครอัญชลีได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญทรงเป็นนายกของโลกทรงเป็นที่พึ่งของชาวโลกขอพระองค์จงทรงแสดงธรรมอันสูงสุดสักกันหนึ่งเถิดพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายพระพรว่าดูโกรมหาบพิตรขอพระองค์ทรงสดับทรงพิจารณาธรรมกถาคือนิพพานเถิดได้ทรงแสดงธรรมโปรดพระราชาแล้วพระราชาทรงสดับพระธรรมบทหนึ่งแล้วทูลขอร้องห้ามว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญขอพระองค์ทรงพักไว้ก่อนเถิดขอได้โปรดอย่าทรงแสดงพระธรรมบทอื่นอีกถามว่าเพราะเหตุไรพระราชาจึงทรงอ้อนวอนห้ามเสียตอบว่าพระราชาทรงดำริว่าถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะพึงทรงแสดงธรรมมากไสเราไม่มีไทยธรรมที่ควรแก่การบูชาเราฟังพระธรรมบทหนึ่งเท่านั้นจักถวายทานอย่างเอกของเราที่ควรแก่การบูชาพระธรรมบทนั้นเพราะเหตุนั้นพระราชาจึงทรงทูลอ้อนวอนห้ามเสียดังนี้ในการนั้นพระเจ้าสังขารจักรพรรดิทรงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าดังนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อพระองค์ทรงแสดงพระนิพพานอันเป็นธรรมเอกเป็นที่สุดในสรรพธรรมแม้ข้าพระองค์ตัดศีรษะอันเป็นอวัยวะสูงสุดในอวัยวะทั้งปวงของข้าพระองค์บูชาพระธรรมของพระองค์เป็นการบูชาพิเศษก่อนครั้นตัดแล้วทรงใช้พระนาคาตัดพระเศียรทรงวางพระเศียรไว้บนฝ่าพระหัตถ์เป็นเศียรพระโพธิสัตว์ตรัสพระคาถาบทหนึ่งว่าข้าแต่พระสิริมันตพุทธเจ้าขอพระองค์ทรงบรรลุอมตะธรรมก่อนเถิดด้วยการถวายศีรษะนี้ข้าพระองค์ขอบรรลุนิพพานในภายหลังดังนี้ในเวลาจบพระคาถาดังพรรณนามา
พระราชาก็จุติบังเกิดในดุสิตบุรีแล้ว ดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญพระบารมีข้อหนึ่งปรากฏชัดแล้วด้วยประการอย่างนี้นั่นเองแลดูก่อนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าอริยเมตไตรเพราะผลแห่งการถวายศีรษะให้เป็นทานทรงมีพระวรกายสูง88 ศอกเพราะผลแห่งการที่พระโลหิตไหลออกจากพระบาทและพระชานุจึงทรงมีแสงสว่างตลอดคืนและวันเพราะผลที่พระโลหิตไหลออกจากพระเศียรและพระพุทธรัศมีได้มีแล้วตั้งแต่เวจีนรกจนถึงพระวัคพรหมเพราะผลแห่งหยาดพระโลหิตบนพระเศียรได้มีแสงสว่างจากพระอุณาโลมไม่มีกำหนดเพราะผลที่เสด็จดำเนิน1 สัปดาห์จึงเกิดต้นกลปพฤกษ์ต้นหนึ่งแล้วดูก่อนเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญชนทั้งหมดไม่ได้พบเห็นรูปกายของเราเขาก็ได้พบพระศาสนาของเราแล้วให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาไสด้วยผลแห่งกรรมนั้นเขาจักอุบัติในสำนักพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอริยเมตไตรแล